ไหนพี่น็อตไม่รู้เลยตื่นมาก็มาตรงนี้แล้วเอ้ยอย่าถามมันเลยดีกว่า อันนี้เดี๋ยวจะไปทำนาจะไปเกี่ยวข้าวไม่ใช่ที่เราแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยกำลังจะพายเรือไปดูผีเสื้อกันค่ะผีเสื้อนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นให้ดูวิวนะคะเป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำแบบนี้เลย เราก็จะนั่งเรือเมื่อกี้เพิ่งตกบันไดมาอยู่บนเรือแล้วนะคะโอ้ลองมือครับเนี่ยให้หมวกด้วยไปจับข้อเรือนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูผีเสื้อกันบ๊ายบายผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ฝั่งขวาเป็นอะไรนะคะฝั่งขวาเป็นพิษณุโลกฝั่งซ้ายเป็นเพชรบูรณ์ว้าวแล้วเราอยู่ตรงกลางอะคะกั้นเขตอภัยทานแล้วต้องพายกันจ้ามาที่เราตรงนี้คุณแม่เคยมาแล้วเหรอครับคุณแม่เคยมาแล้วเราจำได้ว่าคุณแม่นี่ก็ยังเป็นน้ำเขกแม่น้ำเข็กนี่นะคะเดี๋ยวจะกราบในความเต็มของเราเราว่าเราเอาแว่นออกน่าจะดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่านะคะเอาแว่นออกดีกว่านี่คือช่วงเที่ยงนะคะแดดก็จะร้อนนิดหน่อยแต่ด้วยความที่อากาศเนี่ยมันเย็นสบายมากนะคะเราก็เลยโอเคมันเหมือนดอกตะไคร่น้ำครับตะไคร่น้ำเป็นดอกตะไคร่น้ำนะคะยาที่อยู่ริมตามริมน้ำตอนนี้เรือนะมาเกยตื้นเรียบร้อยแล้วนะคะลงหน้าจับหัวเรือด้วยเจ๋งอ่ะเราอยู่บนเกาะผีเสื้อนะคะตอนนี้เกาะผีเสื้อเหรอเกาะผีเสื้อตัวสีดำๆเนี่ยนิ่งหน่อยน้องผีเสื้อมาเต็มมือเรายังนี่น้อยกันนะครับผมไม่ชักไปเยอะกว่านี้พระอภัยมณีก็มากับเราด้วยอยู่ในทริปนี้ส่วนข้างหน้าที่เราไปดูผีเสื้ออันนี้ตรงนี้คือหน้าเรือคือผีเสื้อสมุทรเสื้อชมพูไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะปลาตะเพียนเต็มเลยเอามือลงไปได้ไหมพี่จับปลากันจับได้ด้วยเหรอปลาจับกันสนุกอ่ะสนุกมากเลยนี่มันให้เราจับเลยอ่ะมันตามเราไปเรื่อยๆโดนลื่นๆนะทอดเลยเอาไม่อ่ะไม่รู้จักเซฟจับสนุกจังเลยอ่ะจับปลาเล่นปลาเลยโอ้ my god เต็มมือหมดเลยอ่ะเข้าไหลผ่านเมื่อยามราตรีสายน้ำใสไหลเย็นเห็นตลอดปีเพิ่มทวีไหลแรงเมื่อฝนตกมาทั้งเกาะแกงโขดเคินเนินสลายมีทั่วไปให้เห็นเป็นภูผาทั้งพืชพันธุ์สัตว์ป่าและปูปลาแปลกจริงนะคือหอยที่ค้นหายพิสดารเป็นตำนานบ้าน
ผ่านว่าเพนคงเป็นบุญตา คงสุขอุราได้มาเที่ยวน้องแม่นา